สวัสดีทุกคน พบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อาราชิยาม่าใช่ มันอยู่ในเกียวโต หลายคนเวลาพูดถึงเกียวโตก็มักจะนึกถึงป่าไผ่ซึ่งเป็นซิกเนเจอร์เลยแหละ ใช่ป่าไผ่เนี่ยเราก็มีพาเพื่อนไปดูแล้วในคลิปหนึ่ง แต่วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปนั่งรถไฟ เป็นรถไฟชื่อว่าซากาโนโรแมนติกเทรนรถไฟตัวนี้เวลาใครไปที่เกียวโตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องไปนั่งเพราะเหตุผลว่ามันเป็นรถไฟที่ผ่านถนนเส้นทางที่โรแมนติกมากหมายถึงเวลาคุณไปในช่วงฤดูที่เป็นดอกซากุระสองข้างทางก็จะเป็นดอกซากุระบานเต็มเลยหรือว่าช่วงที่เราไปเมื่อเดือนธันวาก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเราก็จะเห็นใบไม้สีเหลืองสีแดงสีน้ำตาลไปตามรอบข้างทางแล้วก็ไม่อยากจะสปอยนะเดี๋ยวไปดูต่อว่าเราพาไปเป็นยังไงบ้างเอาตั้งแต่ออกเดินทางตอนเริ่มต้นเลยว่ามันผจญภัยแล้วเจออะไรบ้างตามไปดูเลยตื่นเช้ามาก็ลงมากินอาหารเช้ากินกาแฟกันก่อนแล้วก็แอบเซลฟี่สักหนึ่งรูปหลังจากนั้นก็ไปสถานีรถไฟวันนี้กำลังจะเดินทางไปป่าไผ่แต่ประเด็นก็คือว่ากำลังงงกันอยู่ว่าไอ้เส้นทางเนี่ยมันจะไปยังไงเพราะฉะนั้นทางพวกก็พยายามจะมาดูก่อนซึ่งมันโชว์โพสหลายเส้นทางนะแต่เพียงแต่ว่าไอ้เส้นทางที่ว่าเนี่ยมันก็มีหลายออปชันแล้วเราก็ไม่แน่ใจตอนนี้ก็เลยใช้วิธีการลงจากตัวสถานีมาก่อนพอมาจากสถานีแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแผนที่คือจริงๆก่อนที่เราจะมาแผนที่ตรงนี้นะเราใช้แผนที่จาก Google Map ก่อนแล้วแต่เนื่องจากเขา provide หลายออปชันแล้วเรื่องจากว่าสถานีรถมันมีเยอะเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าจะแบบไหนแต่วันนี้เราได้ซื้อคันไซ True Pass มาแล้วทั้งวันเราจะใช้คันไซโดยเรามองว่าเมนหลักของการใช้คันไซเนี่ยมันก็จะไปลงป่าไผ่ตามที่เราต้องการไปนะซึ่งในป่าไผ่วันนี้มันก็จะมีแผนลักษณะที่ว่าเราไปซื้อตั๋วรถไฟแบบโรแมนติกแล้วก็นั่งแบบโรแมนติกด้วยก็เดี๋ยววันนี้จะลองดูกันว่าเป็นยังไงเอาละเพื่อนๆเราก็จะมาสรุปการเดินทางเพื่อจะไปขึ้นรถไฟสายโรแมนติกเทรนนะเริ่มต้นก็คือว่าเราจะนั่งรถไฟจากสถานีโอซาก้ามาลงที่สถานี JR เกียวโตหลังจากนั้นก็จะต่อรถไฟ JR Sagano Line เพื่อมาลงที่สถานี JR Saga Arashiyama พอถึงสถานีนี้นะคุณเดินออกจากสถานีไปยังฝั่งตรงกันข้ามคุณก็จะเจอกับสถานีโทโรโกเซกะซึ่งเป็นสถานที่ที่ขายตั๋วและสถานีที่เริ่มต้นของซากาโนโรแมนติกเทรนตอนนี้มาถึงสถานีรถไฟสายโรแมนติกแล้วเดินไปตรงนู้นหนาว แล้วก็กำลังได้ตั๋วรอบบ่าย2 โมงก็กำลังนั่งรอตั๋วอยู่ตอนนี้ก็มานั่งรอตรงชานชาลาเราอยากจะจองตั๋วนะคือเพื่อนๆก็อยากจะมารถไฟสายโรแมนติกเนี่ยแนะนำว่าควรจะจองตั๋วดีกว่าเพราะว่าพอมาถึงที่แล้วเนี่ยอย่างตอนนี้เราได้ตั๋วยืนซึ่งก็กลายเป็นว่าต้องยืนรถไฟจะใช้เวลาในการนั่งเนี่ย25 นาทีแต่คงจะเป็น25 นาทีที่นั่งไม่ติดเพราะว่ามันคงจะมีความสวยงามระหว่างเส้นทางก็ตอนที่เรามาเนี่ยเราใช้รถไฟใต้ดินแต่เนื่องจากเราพักที่โอซาก้าเนี่ยการใช้รถไฟใต้ดินก็ต้องมาหลายทอดเราก็นั่ง Limited Express คือเป็นรถไฟซึ่งจอดแค่4 สถานีเพราะฉะนั้นก็จะไม่เป็นรถไฟหวานเย็นเรียกว่าก็ใช้เวลาทำเวลาได้พอสมควรหลังจากลงจากรถไฟเสร็จแล้วจริงๆเราต้องมานั่งรถไฟ JR ต่อนะแต่ว่าพอมานั่งคิดกันแล้วว่าเราไม่ได้ผุดออกจากใต้ดินเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะขึ้นแท็กซี่แล้วก็จะได้มาเห็นวิวต่างๆบ้างตอนนี้กำลังประกาศแล้วฟังไม่ออกอยู่ที่นี่นะเมนูอาหารก็ไม่มีแบบภาษาอังกฤษนะก็ต้องสื่อสารกันแต่คนญี่ปุ่นน่ารักมากเพราะว่าเป็นคนน้ำอกน้ำใจดีเป็นประเทศที่น่ารักมากๆเลย
โอเคในที่สุดรถไฟที่เรารอก็มาถึงแล้วรถไฟที่เนี่ยเขาจะมีชั่วโมงละขบวนนะคุณเริ่มต้นตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นแล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจให้ดีก็คือคุณจะเลือกนั่งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเพราะมันจะเห็นวิวไม่เหมือนกันแต่ของเราเลือกไม่ได้เลยเราได้ตั๋วยืนก็เลยหมดสิทธิ์เขาจะแวะจอดทั้งหมด4สถานีนะก็นั่งชมวิวกันไปเรื่อยๆรถไฟมันจะมีทั้งหมด5ขบวนคุณขบวนที่5เนี่ยจะเป็นขบวนที่หลังคาเปิดแต่ของเราไม่ได้ไปหรอกเรานั่งขบวนที่1ถึงขบวนที่4ซึ่งมันก็จะเปิดเฉพาะด้านข้างตอนนี้รถไฟก็เริ่มออกแล้วเราก็เริ่มมองเห็นแม่น้ำแล้วก็เห็นต้นไม้ใบไม้เปลี่ยนสีรอบๆทางเป็นไงบ้างคุณวิวสองข้างทางผ่านลำธารผ่านสะพานแล้วก็ลอดใต้อุโมงค์ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงสถานีสุดท้ายแล้วนะก็จะเริ่มเป็นเมืองก็จะเป็นสถานีซึ่งคนเขาก็จะลงรถแล้วก็ไปต่อรถไฟ JR กลับก็ต้องบอกว่าเป็นทริปที่สนุกนะข้อเสียก็มีเพียงว่าคนผุดลุกผุดนั่งเยอะถ่ายรูปลำบากคุณจะถ่ายให้เห็นวิวเฉยๆยากมากก็จะต้องติดภาพผู้คนเป็นธรรมดาแต่ก็มีความสุขดีตอนเนี้ยเขาก็ร้องเพลงญี่ปุ่นเป็นคนขับรถไฟช่วยร้องก็เป็นเพลงญี่ปุ่นเราฟังไม่ออกหรอกแต่เพราะดีสนุกมากทริปนี้คุณหลังจากออกจากสถานีเสร็จเราก็จะต้องเดินกลับไปตอนเดินขากลับก็จะเป็นการเดินผ่านทุ่งนาซึ่งไม่มีใครพลาดได้เลยจะมีรถคันหนึ่งคุณรถคันนี้แหละที่คุณเห็นเขามาจอดขายมันต้มมันต้มนี่มันอร่อยจริงๆนะและที่รถเนี่ยเขามีเขียนหลายภาษามากเลยคนขายก็ดูชิลมากเลยเห็นไหมคุณนั่งอยู่ใส่เสื้ออากาศเย็นแล้วก็อยู่ข้างทุ่งนาเราก็ชอบมากก็ไปมองดูแล้วก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสมาขายมันต้มข้างทางเดินมีทุ่งนาข้าวอากาศเย็นใบไม้เปลี่ยนสีเพ้อละโอเคก็นี่ไงคุณก็เห็นว่ารถเขานะก็จะมีสารพัดภาษาสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวและต้องถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเลยซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากก็มันเขาอร่อยเพราะว่าเวลามันหนาวยิ่งได้กินอะไรร้อนๆก็จะยิ่งรู้สึกดีเอาละคุณคลิปนี้เราก็คงพาคุณมาเที่ยวนั่งรถไฟชมใบไม้เปลี่ยนสีแล้วคลิปหน้าเรามาตามกันต่อนะว่าเราจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมนะคุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วมาเจอกันในตอนต่อไป